ยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงเล่าเรื่องธรรมดาได้น่าฟังน่าติดตามมากเลยวันนี้แหละครับเราจะมาไขเคล็ดลับนั้นกันกับการเปลี่ยนประโยคที่แสนจะธรรมดาให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้คำถามหลักของเราในวันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนประโยคสั้นๆห้วนๆเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่คนฟังแล้วจำได้ขึ้นใจได้ยังไงกันนะและเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดนะครับเราจะมาลองตามเรื่องราวการทำพิซซ่าที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่แฝงจุดหักมุมที่น่าสนใจไว้ค่ะเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจากจุดสตาร์ทของเรื่องราวทั้งหมดก็คือประโยคพื้นฐานทั่วๆไปที่เราใช้กันบ่อยๆในรูปของ past simple tense ครับนี่เลยครับประโยคหลักของเรา I baked a pizza หรือก็คือฉันอบพิซซ่าคือมันก็ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์เป๊ะๆเลยนะครับแต่รู้สึกเหมือนกันไหมครับว่ามันยังขาดอะไรไปบางอย่างใช่เลยมันยังขาดรายละเอียดแล้วก็ขาดอารมณ์ความรู้สึกนั่นเองครับทีนี้ล่ะครับมาถึงส่วนที่สนุกแล้วเราจะมาปรุงรสประโยคนี้กันหน่อยด้วยการเติมคำคุณศัพท์คำวิเศษเพื่อวาดภาพให้มันชัดเจนขึ้นในหัวของคนฟังครับหลักการมันก็ง่ายๆเลยครับยิ่งเราใส่รายละเอียดเข้าไปมากเท่าไหร่เนี่ยภาพในใจของผู้ฟังก็จะยิ่งสมบูรณ์มีสีสันมากขึ้นเท่านั้นมันก็เหมือนกับการเปลี่ยนภาพขาวดำให้กลายเป็นภาพสีนั่นแหละครับแล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ครับลองดูสิครับว่าประโยคของเรามันดูมีอะไรขึ้นขนาดไหนแค่เราเติมคำว่า massive ที่แปลว่าใหญ่มาก pepperoni เพื่อบอกหน้าพิซซ่าfrom scratch ที่แปลว่าทำเองตั้งแต่ต้นเลยนะแล้วก็ yesterday เพื่อบอกเวลาแค่นี้เองเรื่องราวของเราก็น่าสนใจขึ้นเป็นกองเลยใช่ไหมล่ะครับแต่มันยังไม่จบแค่นี้นะครับเรากำลังจะไปสู่ส่วนที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการเล่าเรื่องเลยก็ว่าได้นั่นก็คือการสร้างจุดเปลี่ยนที่จะทำให้เรื่องของเรามันน่าติดตามขึ้นไปอีกขั้นครับใช่แล้วครับตรงนี้แหละคือคีย์สำคัญเลยที่จะเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเฉยๆให้กลายเป็นเรื่องเล่าจริงๆที่มีปมมีบทสรุปที่คาดไม่ถึงคือมันต้องมีเหตุผลว่าแล้วไงต่อทำไมเราถึงต้องมาเล่าเรื่องนี้และนี่แหละครับจุดหักมุมของเรื่องราวเรา But I accidentally left it in the oven too long and the crust was burnt to a crisp แปลง่ายๆก็คือแต่ดันเผลอทิ้งไว้ในเตาอบนานเกินไปขอบแป้งเลยไม่เกรียมเลยเห็นไหมครับว่าพอเราเพิ่มผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้เข้ามาปุ๊บเรื่องราวของเรามันดูมีมิติมีอะไรให้เล่าขึ้นมาทันทีเลยเอาละครับทีนี้เรามาดูภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งจากประโยคเบสิกตอนแรกสุดมาเป็นเรื่องเล่าฉบับสมบูรณ์ที่ฟังดูเป็นธรรมชาติเหมือนเจ้าของภาษาเขาคุยกันจริงๆเลยดีกว่าโอ้โหสไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะครับจากประโยคเรียบๆทางซ้ายกลายมาเป็นเรื่องราวที่มีสีสันมีจุดพีคทางขวาเห็นถึงพัฒนาการที่น่าทึ่งเลยใช่ไหมครับและนี่คือประโยคสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบของเราครับI baked a massive pepperoni pizza from scratch yesterday, but I accidentally left it in the oven too long and the crust was burnt to a crisp. แปลแบบเต็มๆเลยก็คือเมื่อวานฉันลงมือทำพิซซ่าเปปเปอโรนีถาดใหญ่ด้วยตัวเองแต่ดันเผลอทิ้งไว้ในเตาอบนานเกินไปขอบแป้งเลยไม่เกรียมนี่แหละครับคือตัวอย่างของการเล่าเรื่องที่ทั้งมีประสิทธิภาพแล้วก็ฟังดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยอ่ะขอแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนเน้นสำนวนภาษาอังกฤษที่น่าสนใจมากคำหนึ่งคำว่า burnt to a crisp เนี่ยมันเป็นสำนวนที่แปลตรงตัวว่าไม่เกรียมจนกรอบเลยครับเอาไว้ใช้เพิ่มอรรถรสเพิ่มสีสันในการเล่าเรื่องได้ดีมากถือเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆจากเรื่องนี้กันนะครับและประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนี่ไม่ใช่แค่เทคนิคที่ใช้ได้กับเรื่องพิซซ่านะครับแต่มันคือสูตรสำเร็จที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องราวที่เราอยากจะเล่าเลยงั้นเรามาสรุปสูตรสำเร็จทั้งหมดนี้กันอีกทีนะครับมีแค่3ขั้นตอนง่ายๆที่เอาไปใช้ได้จริงเลย 1. เริ่มด้วยการกระทำพื้นฐานก่อน 2. เพิ่มรายละเอียดเข้าไปให้คนฟังเห็นภาพชัดเจนขึ้นและ 3. ซึ่งสำคัญมากๆก็คือเพิ่มบริบทหรือผลลัพธ์เข้าไปเพื่อทำให้เรื่องราวนั้นมีเหตุผลที่น่าสนใจและควรค่าแก่การเล่านั่นเองครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่าเรื่องราวเรื่องต่อไปที่จะนำสูตรนี้ไปปรับใช้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรลองเอาไปฝึกฝนกันดูนะครับแล้วจะพบว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันสนุกกว่าที่เคยเป็นมาแน่นอนครับ